มังกรมีจริงหรือไม่และทำไมอาจไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเรื่องเล่าเกี่ยวกับมังกรมีอายุย้อนไปหลายพันปีก่อนโดยปรากฏในตำนานของชาวซูเมเรียนในยุคเมโสโปเตเมียต่อมาก็เป็นนิทานจากประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียอียิปต์กรีซและอังกฤษทุกวันนี้เราพบเห็นมังกรในหนังสือภาพยนตร์รายการทีวีหรือแม้แต่ธงชาติในหลายๆประเทศอาทิธงชาติเวลมีมังกรแดงแห่งเวลซึ่งเป็นมังกรตัวสีแดงและมีปีกขนาดใหญ่อยู่บนหลังขณะที่ธงชาติภูฏานมีมังกรแห่งสายฟ้าลักษณะคล้ายงูซึ่งถูกเรียกว่ารุกในภาษาภูฏานแต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากสัตว์จริงๆหรือมังกรนั้นเป็นเพียงแค่สัตว์ในจินตนาการของเราเท่านั้น EP นี้เรามาดูกันค่ะมังกรมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงเรื่องแฟนตาซีเรามีสัตว์มากมายที่มีคำว่ามังกรอยู่ในชื่อแต่สำหรับมังกรพ่นไฟเป็นแค่สัตว์ในจินตนาการเท่านั้นนอกจากการแสดงพ่นไฟของมนุษย์ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในอาณาจักรสัตว์ที่สามารถพ่นไฟได้อย่างไรก็ตามมีแมลงชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตดังกล่าวนั่นก็คือด้วงตดที่พ่นละอองสเปรย์ออกมาจากก้นของมันเพื่อหลบหนีผู้ล่ามันผลิตสารเคมีที่เป็นส่วนผสมระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และไฮโดรควิโนลซึ่งเมื่อนำมารวมกันจะทำให้เกิดละอองสเปรย์ที่มีร้อนสูงเกือบ100องศาเซลเซียสมันเป็นกลอุบายทางวิวัฒนาการที่เหมาะเจาะแม้ไม่มีการบันทึกไว้ว่าด้วงตดเผาปราสาทหรือละลายกำแพงเมืองได้แต่มันก็ช่วยทำให้แนวคิดเรื่องมังกรกรไม่ได้ดูเหลวไหลไปทั้งหมดเมื่อด้วงถูกคุกคามมันจะใส่ส่วนผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และไฮโดรควิโนลเข้าไปในช่องแห่งการเผาไหม้หรือช่องท้องจากนั้นเอนไซม์จะกระตุ้นให้สารเคมีทำปฏิกิริยากันกลายเป็นสารพิษที่เรียกว่าเบนโซควิโนลจากนั้นมันจะพ่นของเหลวร้อนเดือดชนิดนี้เข้าไปยังดวงตาของผู้โจมตีหากคุณคิดจากแง่นี้การผลิตไฟก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ดร.เฮสรีกีนักชีววิทยาวิวัฒนาการให้ข้อมูลไว้เมื่อปี 2022 ดร.เฮสรีกีกล่าวอีกว่าลองนำสิ่งที่เห็นในด้วงตดมาลองคิดถึงความเป็นไปได้หากมีมังกรพ่นไฟอยู่ในธรรมชาติจริงโดยจากทฤษฎีของเขาพบว่าสัตว์อาจผลิตและขับสารที่มีคุณสมบัติติดไฟสูงชื่อว่าไดเอทิลอีเทอร์ออกมาได้มันติดไฟได้ไวมากจนมังกรสามารถพ่นอีเทอร์เหลวผ่านฟันของมันและระเบิดออกมาเป็นเปลวไฟมังกรบินมีอยู่จริงหรือไม่มีกลุ่มของกิ้งก่าที่ถูกตั้งชื่อตามมังกรและมีความสามารถในการบินกิ้งก่าบินหรือมังกรบินในสกุลเดรโกมักร่อนไปตามป่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดียโดยใช้แผ่นหนังบางๆที่ทำหน้าที่เหมือนปีกกิ้งก่าเหล่านี้ไม่ได้กระพือปีกเพื่อรักษาการบินเหมือนนกหรือมังกรในซีรีส์เรื่อง Game of Thrones หรือ House of the Dragon แต่มันใช้สำหรับร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งโดยนักวิจัยสังเกตเห็นว่ากิ้งก่าเดรโกเหล่านี้ใช้วิธีนี้และทำระยะทางในแนวนอนได้26เมตรซึ่งถือว่าไกลมากหากเทียบกับขนาดตัวของพวกมันที่ยาวประมาณ20เซนติเมตรเท่านั้นประเภทของมังกรมีสัตว์มากกว่า40สายพันธุ์ในสกุลเดรโกรวมถึงกิ้งก่าอีกหลายชนิดที่มีคำว่ามังกรแต่ก็ไม่มีกิ้งก่าตัวใดสามารถพ่นไฟได้แม้พวกมันจะมีรูปร่างคล้ายมังกรแต่มีขนาดตัวที่เล็กกว่ายกตัวอย่างเช่นมังกรคราวจากออสเตรเลียหากฟังจากชื่อเหมือนมันจะมีขนาดใหญ่มหึมาทว่าความจริงแล้วมันมีขนาดตัวยาวเพียง45เซนติเมตรเท่านั้นและเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่ได้รับความนิยมเลี้ยงมากที่สุดมังกรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์คือมังกรโคโมโดจากอินโดนีเซียโดยสัตว์ประหลาดกินเนื้อตัวนี้มีความยาวมากกว่า3เมตรและหนักถึง166กิโลกรัมทำให้มันเป็นกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนอกจากนี้มังกรโคโมโดยังมีฟันหยักแหลมคมขนาดใหญ่ลิ้นแฉกยาวและพิษจากการกัดที่ร้ายแรงผู้คนในเอเชียและยุโรปเคยมีประวัติที่เข้าใจผิดว่าพบฟอสซิลของมังกรยกตัวอย่างเช่นหัวกะโหลกที่เคยจัดแสดงในศาลากลางเมืองคลาเกิร์นเฟิร์สประเทศออสเตรีย
เคยถูกเล่าต่อกันว่ามันได้มาจากการสังหารมังกรก่อนที่เมืองจะถูกสร้างขึ้นราวปี 1520 แต่ภายหลังพบว่ามันคือหัวกะโหลกของแรดขนซึ่งสูญพันธุ์จากโลกนี้ไปนานแล้ว นอกจากนี้ยังพบมังกรหลากหลายชนิดที่ปรากฏในต้นฉบับยุคกลาง พวกมันมีความโดดเด่นในตำนานจนนักธรรมชาติวิทยาจากหลายศตวรรษก่อนเชื่อว่าพวกมันมีตัวตนอยู่จริงดังนั้นจึงไม่แปลกที่สายพันธุ์ที่ไม่รู้จักในบันทึกซากดึกดำบรรพ์อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมังกรเช่นเดียวกับเดรโกหรือกิ้งก่าบางชนิดที่มีชีวิตอยู่ในอดีตมีสัตว์บางสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่มันมีลักษณะคล้ายกับมังกรมันจึงถูกตั้งชื่อหรือมีชื่อเล่นว่ามังกรเช่นนักล่าฟอสซิลมือสมัครเล่นค้นพบมังกรทะเลยุคก่อนประวัติศาสตร์บนชายหาดดอเซตในปี 2003 เป็นฟอสซิลความยาว 2 เมตรของอิคธิโอซอรัสสัตว์เลื้อยคลานทะเลดังกล่าวมีชื่อเล่นว่ามังกรทะเลเนื่องจากมันมีตาและฟันที่ใหญ่โตแม้ว่าพวกมันดูเหมือนโลมามากกว่าสัตว์ในตำนานก็ตามขณะที่มังกรอังกฤษพ่นไฟและต่อสู้กับเหล่าเทวดาได้แต่มังกรของจีนกลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ทะยานขึ้นไปบนฟ้าได้แม้ไร้ปีกพ่นลมพ่นไฟและเป็นสัญลักษณ์ของโชคและพรมาโคเมคคาราลีอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยคาเนียในอิตาลีบอกว่ามีทฤษฎีทางวิชาการจำนวนมากที่ว่าด้วยต้นกำเนิดของมังกรจีนในตำนานเริ่มตั้งแต่แนวคิดที่ว่าพวกมันเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าตระกูลหรือโทเทมิกซึ่งถูกใช้โดยกลุ่มยุคก่อนประวัติศาสตร์บางกลุ่มและบ้างก็บอกว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากงูหลามยักษ์ในมหาสมุทรหรืองูอื่นๆที่มีอยู่จริงแต่เมื่อสังคมชนเผ่ากลายเป็นสังคมชนชั้นเมคคาราลีบอกว่ามังกรได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกครองในเวลาต่อมาทฤษฎีชุดที่ 2 เชื่อมโยงตำนานกับสายพันธุ์จระเข้เช่นจระเข้จีนเมื่อ 7,000 ปีก่อนโดยพบว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำแยงซีตอนล่างซึ่งน้ำท่วมถึงนั้นมีจระเข้ชุกชุมแต่เมื่อเกษตรกรเปลี่ยนพื้นที่ดังกล่าวเป็นไร่นาก็ทำให้พวกมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ของโลกนอกจากนี้ยังมีอีกแนวคิดที่บอกว่าภาพมังกรจีนอาจวิวัฒนาการมาจากความพยายามจำลองเสียงและรูปแบบของฟ้าร้องและฟ้าผ่าซึ่งมีไว้เพื่อขอพรให้อากาศดีโดยเมคคาราลีบอกว่าสภาพอากาศถูกนำมาใช้โยงกับการหมุนตัวของมังกรที่ก่อให้เกิดพายุหมุนขนาดใหญ่จากข้อมูลของเมคคาราลีชี้ให้เห็นว่ามังกรมีวิวัฒนาการมาจากการบูชาธรรมชาติโดยพวกมันถูกผสมผสานระหว่างปรากฏการณ์ธรรมชาติเข้ากับรูปแบบของสัตว์หลากหลายชนิด